นี่นะครับผมกลับมาที่สวนสัตว์ที่มีกวางนะครับผมเมียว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 เฮ้ยกวางมันร้องยังไงนะทุกคนกวางมันร้องยังไงนะครับนี่ก็คือกวางนะครับผมไม่รู้กวางร้องเมียวเมียว ไม่ใช่นะครับโอเคกวางเยอะมากแต่กวางเขามองผมนะผมแบบกำลังถ่าย YouTube ให้คุณผู้ชมดูไงกวางก็เลยดูผมทำอะไรอ่ะผมแบบโหดเกินนะครับเดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะครับทุกคนโอเคก็บ๊ายบายกวางนะนอนกวางนะครับนอน